สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ The Words Decoder ถอดรหัสธรรมบทเคยรู้สึกไหมคะว่ายิ่งโลกของเราเจริญขึ้นมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยขึ้นมนุษย์เรากลับดูเหมือนจะหลงทางกันมากขึ้นเราใช้เวลาวันละหลายชั่วโมงไปกับการไถหน้าจอเพื่อดูชีวิตคนอื่นเราทุ่มเทเงินทองและสุขภาพเพื่อแลกกับตัวเลขในบัญชีหรือยอดไลค์บนโซเชียลมีเดียเรากำลังเอาเวลาซึ่งเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุดและมีจำกัดที่สุดในชีวิตไปแลกกับสิ่งที่เป็นแค่เปลือกโดยไม่รู้ตัวหรือเปล่าปัญหาเรื่องการจัดลำดับความสำคัญผิดพลาดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ค่ะเมื่อ 2,500 กว่าปีก่อนพระพุทธองค์ได้ทรงวิเคราะห์โครงสร้างความหลงผิดนี้ไว้อย่างเฉียบขาดในคัมภีร์พระธรรมบทยมกวรรคบทที่ 11นี่คือบทที่อธิบายสมการของคนที่เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเห็นกระพี้เป็นแก่นและเห็นแก่นเป็นเพียงกระพี้พระพุทธองค์ทรงเจาะลึกไปถึงการทำงานของความคิดที่ถูกโปรแกรมมาอย่างผิดเพี้ยนจนทำให้คนจำนวนมากไม่เคยก้าวไปถึงความหมายที่แท้จริงของชีวิตเลยทำไมสมองของเราถึงโดนภาพลวงตาหลอกได้ง่ายขนาดนี้และคำศัพท์ภาษาบาลีที่ซ่อนอยู่ในคาถานี้จะช่วยดึงสติเรากลับมาโฟกัสที่แก่นแท้ของชีวิตได้อย่างไรเรามาถอดรหัสสมการแห่งความจริงนี้ไปพร้อมๆกันค่ะสวัสดีครับยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกที่น่าตื่นเต้นมากๆในวันนี้นะครับสวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะภารกิจของการเจาะลึกในรายการของเราวันนี้คือการนำคัมภีร์พระธรรมบทหมวดที่ชื่อว่ายมกวรรคขอเน้นการออกเสียงให้ชัดเจนเลยนะคะว่ายมกวรรคโดยเราจะโฟกัสไปที่บทที่ 11มาผ่าตัดวิเคราะห์กันแบบข้ามศาสตร์เลยค่ะเราจะมองผ่านเลนของภาษาศาสตร์ประวัติศาสตร์ประสาทวิทยาศาสตร์แล้วก็จิตวิทยาสมัยใหม่เพื่อทำความเข้าใจวิกฤตการต้องคุณค่าในใจมนุษย์และนี่คือตัวบทพระคาถาภาษาบาลีที่เป็นหัวใจสำคัญของการพูดคุยในวันนี้ค่ะอาสาเรสาระมัตติโนสาเรจาสารัทัสสิโนเตสารังนาทิคฉันติมิจฉาสังกัปปะโคจราโหฟังแค่เสียงสวดก็สัมผัสได้ถึงความลึกซึ้งแล้วนะครับถ้าเราลองแปลความหมายรวมๆของคาถาบทนี้ด้วยภาษาที่เข้าใจง่ายๆก็คือชนทั้งหลายผู้มีความคิดเห็นในสิ่งที่ไม่ใช่แก่นสารว่าเป็นแก่นสารและมองเห็นสิ่งที่เป็นแก่นสารว่าไม่ใช่แก่นสารชนเหล่านั้นมีความคิดเผ็ดเป็นแดนหากินย่อมไม่บรรลุถึงแก่นสารเลยครับโอเค let's unpack this ลองมาแกะรอยคำศัพท์พวกนี้กันค่ะเริ่มจากคำหลัก2คำที่ดูจะเป็นตัวเอกกำหนดทิศทางของคาถาทั้งหมดเลยก็คือคำว่าสาระกับอสาระฮะในทางนิรุกติศาสตร์และปรัชญาพุทธศาสนาเนี่ยมีการใช้อุปมาอุปไมยธรรมทางพฤกษศาสตร์ที่เห็นภาพชัดเจนมากครับคือคำว่าสาระแปลตรงตัวเลยคือแก่นไม้หรือ hardwood ซึ่งมันเป็นส่วนที่แข็งที่สุดทนทานที่สุดแล้วก็อยู่ลึกที่สุดของต้นไม้นะครับมันต้องใช้เวลาหลาย10 ปีหรือเป็น100 ปีในการก่อตัวซึ่งเทียบได้กับสัจธรรมความจริงแท้ศีลสมาธิปัญญาหรือเป้าหมายสูงสุดอย่างพระนิพพานเลยครับแล้วอสาระล่ะคะมันคือเปลือกไม้รอบนอกใช่ไหมคะใช่ครับอาสาระคือกระพี้หรือเปลือกไม้ที่เป็นเพียงท่อลำเลียงน้ำรอบนอกมันเปราะบางผุพังง่ายเป็นแค่ส่วนห่อหุ้มชั่วคราวครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบในทางธรรมมันก็คือโลกธรรม8อย่างพวกลาภยศสรรเสริญหรือขันธ์5ที่ตกอยู่ในกฎไตรลักษณ์นั่นเองครับโหลองจินตนาการตามนะคะว่าถ้าเราสร้างชีวิตด้วยอสาระมันก็เหมือนกับการสร้างบ้านด้วยกิ่งไม้ผุๆหรือเอาเปลือกไม้มาทำเป็นเสาหลักของบ้านวันที่อากาศดีมันก็ดูสวยงามอยู่หรอกค่ะแต่วันที่มีมรสุมพัดมาบ้างทั้งหลังย่อมพังทลายลงมาง่ายๆเลยเพราะมันไม่มีแก่นที่แข็งแรงพอจะรับน้ำหนักของความทุกข์หรือความผิดหวังได้เลยเป็นการเปรียบเทียบเรื่องการสร้างบ้านที่ตรงประเด็นมากครับและสิ่งที่ทำให้คาถาบทนี้น่าทึ่งยิ่งขึ้นไปอีกก็คือไวยากรณ์บาลีที่ซ่อนพฤติกรรมมนุษย์ไว้อย่างล้ำลึกเลยครับยังไงคะไวยากรณ์มันบอกอะไรเราได้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอคะความลึกซึ้งมันอยู่ตรงรากศัพท์ครับโดยเฉพาะคำว่าสาระมัตติโนที่แปลว่าคิดว่ามีสาระและจาสาระทัสสิโนที่แปลว่าเห็นว่ามีสาระ2 คำนี้เนี่ยมีการใช้ปัจจัยเติมท้ายในภาษาบาลีคือสระอินหรืออินซึ่งในทางไวยากรณ์มันไม่ได้แปลว่าแค่แวบคิดขึ้นมาในชั่วขณะเดียวนะครับแต่มันหมายถึงผู้มีปกติคิดหรือทำจนเป็นสันดานครับจุดนี้น่าสนใจมากๆค่ะเพราะตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่าความหลงผิดมันเป็นแค่เรื่องของการตัดสินใจพลาดเป็นครั้งคราว
แต่พอมาดูเรื่องปัจจัยเติมท้ายอินมันกลายเป็นเรื่องของพฤติกรรมศาสตร์ไปเลยมันคือโครงสร้างบุคลิกภาพที่ถูกหล่อหลอมจนกลายเป็นอคติทางรู้คิดหรือ cognitive bias ที่ฝังรากลึกไปแล้วใช่ไหมคะ ถูกต้องเลยครับ และถ้าสังเกตให้ดีนะครับ พระพุทธองค์ทรงแยกแยะระหว่างคำว่ามติโนซึ่งมีรากมาจากการคิด การประมวลผลทางอารมณ์และจินตนาการ ออกจากคำว่าทัสสิโนที่แปลว่า การเห็น การรับรู้ หรือโลกทัศน์อย่างชัดเจนเลยครับ คือแยกอารมณ์ออกจากโลกทัศน์เลยเหรอคะ ล้ำมาก ใช่ครับ การแยกแยะนี้ชี้ให้เห็นความบกพร่องที่ครอบคลุมทั้งระบบอารมณ์และระบบทัศนคติที่ลึกซึ้งซึ่งถือเป็นการวิเคราะห์จิตวิทยามนุษย์ที่แม่นยำมากๆตั้งแต่ 2,500 กว่าปีก่อนเลยครับ พอพูดถึงสภาวะความหลงผิดที่ฝังลึกจนเป็นบุคลิกภาพแบบนี้ ในคัมภีร์อรรถกถาเองก็มีกรณีศึกษาทางประวัติศาสตร์ที่สะท้อนคาถาบทนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยใช่ไหมคะ เรื่องราวของสัญชัยปริภาชก ใช่ครับ เป็นเรื่องราวที่เป็นฉากหลังหรือนิทานะของคาถาบทนี้เลย จุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากสองสหาย อุปติสสะและโกริตะ ซึ่งต่อมาก็คือพระสารีบุตร และพระมหาโมคคัลลานะอัครสาวกซ้ายขวาของพระพุทธเจ้านั่นเองครับ ทั้งสองท่านเป็นลูกเศรษฐี เกิดมาในตระกูลที่มั่งคั่ง มีชีวิตที่หรูหราฟุ่มเฟือย เรียกว่าแวดล้อมไปด้วยอสาระ หรือความสุขทางวัตถุอย่างครบถ้วนเลยครับ แต่จุดเปลี่ยนมันอยู่ที่งานมหรสพบนยอดเขา ที่เรียกว่างานคิรักคะสมัชชา ลองนึกภาพบรรยากาศคล้ายๆกับคอนเสิร์ตระดับโลกในยุคนี้เลยนะคะ คนนับหมื่นกำลังร้องรำทำเพลง หัวเราะสนุกสนานกันสุดเหวี่ยง แต่ท่ามกลางความรื่นเริงนั้นสองสหายกลับเกิดความสลดสังเวชใจ หรือที่ในทางธรรมเรียกว่า เกิดสังเวชธรรมขึ้นมาซะอย่างนั้น อืม เพราะอะไรถึงเกิดความรู้สึกนั้นขึ้นมาครับ เพราะท่านตระหนักขึ้นมาได้ว่า อีกไม่ถึง100 ปี คนนับหมื่นที่กำลังหัวเราะอยู่นี้ ก็ต้องตายกันหมด กลายเป็นเท่าฐานกันหมด นี่คือวินาทีที่ท่านมองทะลุเปลือก และเห็นอสาระว่าเป็นอสาระจริงๆ ซึ่งนำไปสู่การตัดสินใจออกบวชเพื่อแสวงหาความหลุดพ้นค่ะ หลังจากออกบวชและแสวงหาอาจารย์อยู่คักใหญ่ ทั้งสองท่านก็ได้พบกับพระอัสสชิ และได้ฟังธรรมจนบรรลุโสดาปัตติผล ซึ่งถือเป็นการดวงตาเห็นธรรม หรือการเข้าถึงสาระในเบื้องต้นแล้วนะครับ ฮะ แล้วยังไงต่อคะ ด้วยความกตัญญูครับ ท่านทั้งสองจึงตัดสินใจกลับไปชวนอดีตอาจารย์ของตน นั่นคือสัญชัยปริภาชก ให้เดินทางไปเฝ้าพระพุทธเจ้าด้วยกัน เพื่อจะได้ค้นพบแก่นแท้ของชีวิตร่วมกัน แต่คำตอบที่ได้รับกลับมานี่แหละครับ คือตัวอย่างที่ทรงพลังที่สุดของการที่อัตตาบังตา จำประโยคตอบกลับของอาจารย์สัญชัยได้เลยค่ะ พ่ออุปติสสะพยานามเกลี้ยกล่อมว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าคือของจริงนะ อาจารย์สัญชัยปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่า ตัวเองเป็นอาจารย์คนมาตั้งนาน เป็นเจ้าสำนักใหญ่โต การจะให้ลดตัวไปเป็นศิษย์ของคนอื่นก็เหมือนตุ่มน้ำขนาดใหญ่ ที่ต้องกลับกลายไปเป็นจอกแหน รับไม่ได้หรอกค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เมื่อลูกศิษย์พยายามเตือนสติว่า ถ้าอาจารย์ไม่ไปเนี่ย คนจะหนีไปหาพระพุทธเจ้ากันหมด แล้วสำนักของเราจะร้าง สัญชัยปริภาชก กลับย้อนถามด้วยคำถามที่สะท้อนทิฏฐิขั้นสุดเลยว่า ในโลกนี้ คนโง่หรือคนฉลาดมีมากกว่ากัน คนฉลาดจงไปหาพระสมณโคดมเถิด ส่วนคนโง่จงมาหาเรา โหนึกถึงเวลาเราเห็นคนเถียงกันในอินเทอร์เน็ตยุคนี้เลยค่ะ บางทีรู้ทั้งรู้ว่าอีกฝ่ายเอาความจริง เอาข้อมูลมาอ้างอิงถูกต้องหมด แต่เพื่อรักษาหน้า เพื่อปกป้องอีโก้ตัวเอง ก็ต้องหาตรรกะแปลกๆ หรือแถไปเรื่อยๆ เพื่อให้ตัวเองไม่ดูพ่ายแพ้ ยอมเป็นหัวหน้าคนโง่ ดีกว่าเป็นลูกศิษย์คนฉลาด อาการเดียวกันเลยใช่ไหมคะ เป็นการเปรียบเทียบที่ตรงเพ่งเลยครับ ในทางจิตวิทยา ปรากฏการณ์นี้อธิบายได้ด้วยทฤษฎี cognitive dissonance หรือความขัดแย้งทางความรู้คิดครับ อธิบายเพิ่มเติมหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไง คือสัญชัยรู้ดีอยู่เต็มอกครับว่า ธรรมของพระพุทธเจ้าคือแก่นแท้ หรือสาระ แต่การยอมรับความจริงนั้น แปลว่าเขาต้องทำลายสถานะทางสังคมและอีโก้ที่เขาสร้างมาทั้งชีวิต ซึ่งเป็นอสาระ สมองของมนุษย์เราเกลียดความรู้สึกขัดแย้งแบบนี้มากครับ อ๋อ มันก็เลยต้องสร้างกรอกป้องกันขึ้นมาใช่ไหมคะ ใช่ครับ มันสร้างกลไกป้องกันตัวขึ้นมา เรียกว่า rationalization หรือการหาเหตุผลเข้าข้างตนเอง สร้างตรรกะวิบัติขึ้นมาหลอกตัวเอง เพื่อลดความเจ็บปวดทางจิตใจ What's fascinating here is สิ่งที่น่าสนใจมากๆตรงนี้ก็คือ มนุษย์เรายอมปฏิเสธความจริงระดับปรมัตถ์
เพียงเพื่อรักษาภาพลักษณ์จอมปลอมเอาไว้ครับ พอฟังแบบนี้แล้วเกิดคำถามที่น่าสนใจมากค่ะ ทำไมสมองของคนระดับอาจารย์ เจ้าสำนักใหญ่โต ถึงยังโดนภาพลวงตาหลอกได้ง่ายขนาดนี้ Here's where it gets really interesting วิทยาศาสตร์ทางสมองในปัจจุบันพอจะมีกลไกอะไรมารองรับเรื่องนี้ไหมคะ หรือว่าเราต้องฝืนธรรมชาติของมนุษย์อย่างเดียวเลยถึงจะมองเห็นแก่นสารได้ วิทยาศาสตร์มีคำอธิบายที่ลึกซึ้งมากครับ เราอธิบายปรากฏการณ์เห็นกระพี้เป็นแก่นผ่านระบบประเมินคุณค่าในสมอง หรือที่เรียกว่า value processing เวลาเราเจอสิ่งเร้าหรือต้องตัดสินใจ เครือข่ายสมองหลายส่วนจะทำงานแข่งกัน เหมือนกำลังแย่งชิงพวงมาลัยรถยนต์ครับ แย่งพวงมาลัยเลยเหรอคะ ใครแข่งกับใครบ้างคะ ส่วนแรกที่เราต้องรู้จักคือ ventral striatum ซึ่งเป็นศูนย์กลางระบบรางวัลทำงานด้วยสารสื่อประสาทอย่างโดพามีนครับ เดี๋ยวก่อนค่ะ ศัพท์อย่าง ventral striatum นี่ฟังดูวิชาการมาก ลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานยังไงในหัวเรา ได้ครับ ลองนึกภาพว่ามันคือวัยรุ่นใจร้อนที่อยู่ในหัวเราครับ วัยรุ่นคนนี้ชอบความตื่นเต้น ชอบผลตอบแทนทันที หรือ immediate rewards เช่น ยอดไลค์คำชมเชย ของหวานๆหรือเงินทอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็คืออาระในความหมายของคาถา สมองส่วนนี้จะตอบสนองอย่างรุนแรงและรวดเร็วมาก มันทำให้เราประเมินค่าสิ่งฉาบฉวยเหล่านี้สูงเกินจริงครับ อ๋อ เหมือนเวลาเราตั้งใจจะอ่านหนังสือสอบ แต่พอมือถือดังแจ้งเตือนปุ๊บเจ้าวัยรุ่นในหัวเราก็สั่งให้หยิบมือถือมาดูก่อนเลย แล้วถ้าเราจะมองหาสาระหรือเป้าหมายระยะยาวล่ะคะ สมองส่วนไหนมารับหน้าที่นี้ การมองเห็นเป้าหมายระยะยาวหรือสาระต้องอาศัยสมองส่วนหน้าครับ คือ VMFC และ OFC ลองนึกภาพว่าสมองส่วนนี้เหมือนผู้จัดการจอมเจ้าระเบียบที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกล คอยดึงสติเราไว้ แต่มันเป็นผู้จัดการที่เหนื่อยง่ายมากครับ เหนื่อยง่ายยังไงคะ คือการจะประเมินคุณค่าเชิงศีลธรรมหรือการห้ามใจไม่ให้เรากดซื้อของออนไลน์ ห้ามไม่ให้เราตอบโต้คอมเมนต์แย่ๆ มันต้องใช้พลังงานสมองมหาศาลเลยครับ แปลว่าโดยธรรมชาติแล้วเจ้าวัยรุ่นใจร้อนมักจะชนะผู้จัดการจอมเจ้าระเบียบเสมอ เพราะมันใช้พลังงานน้อยกว่าและไวกว่าใช่ไหมคะ ใช่ครับ แล้วมันยิ่งแย่ลงไปอีกเมื่อเราเจอกับกลไกที่เรียกว่า salience bias หรือความเอ็นเอียงทางความเด่นชัด สมองมนุษย์วิวัฒนาการมาในยุคหินให้จับจ้องสิ่งที่เด่นชัด สว่าง สีสดใส หรือสิ่งเร้าที่กระตุ้นอารมณ์รุนแรง เพื่อความอยู่รอด สมองไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ตรัสรู้สัจธรรมตั้งแต่เกิดนะครับ อ่าฮะ แล้วมันส่งผลยังไงกับการใช้ชีวิตของเราคะ พอมันเจอสิ่งเร้าที่เป็นอสาระแต่มันเด่นชัด สมองส่วนที่เรียกว่า caudate tail และ visual cortex ซึ่งดูแลด้านการมองเห็น จะแย่งชิงความสนใจไปทันที มันทำหน้าที่เหมือนสวิตช์ปิดระบบการคิดวิเคราะห์เชิงลึกไปเลยทำให้เราตัดสินใจไล่ตามการอารมณ์หรือวัตถุฉาบฉวย เพราะสมองโดนแฮ็กนั่นเองครับ นี่อธิบายได้เลยนะคะว่าทำไมป้ายโฆษณาหรือการแจ้งเตือนในแอปพลิเคชันถึงต้องใช้สีแดงหรือสีสดๆ เพราะมันกระตุกระบบเอาตัวรอดในสมองเรานี่เองพอพูดถึงการที่สมองโดนแฮ็กมันเชื่อมโยงไปถึงบาทสุดท้ายของคาถาได้อย่างทรงพลังมากค่ะ ยังไงครับ คำศัพท์ภาษาบาลีในท่อนสุดท้ายซ่อนอุปมาอุปไมยที่น่าทึ่ง นั่นคือคำว่า มิจฉาสังกปะโคจรา ถ้าเราถอดรหัสคำนี้ มิจฉาคือผิด สังกปะคือความคิด ส่วนคำว่าโคจรแปลตามรากศัพท์เลยคือทุ่งหญ้าที่ฝูงวัวออกไปหากินค่ะ โอ้โห เป็นการจับคู่คำที่ลึกซึ้งมากครับ ถ้าเรานำมาเปรียบเทียบ จิตของเราก็คือวัว และความคิดก็คือทุ่งหญ้าใช่ไหมครับ ใช่เลยค่ะ ลองนึกภาพวัวตอนนี้คือความสนใจของเรา ถ้าเราตื่นเช้ามาปุ๊บหยิบมือถือไถดูข่าวคนทะเลาะกัน ดูเพจซุบซิบดาราหรือดูคนอวดรวย การที่เรามีมิจฉาสังกัปปะ หรือความคิดเรื่องกามพยาบาทเบียดเบียนเป็นอารมณ์ มันก็เหมือนเรากำลังจูงวัวของเราไปกินหญ้าที่อาบยาพิษในทุ่งแห้งแล้งทุกวันวัวมันก็ต้องป่วยแล้วอ่อนแอลงเรื่อยๆค่ะ ตอบความใส่ใจครับ มีทฤษฎีสมองแบบ Bayesian หรือ Bayesian Brain ที่อธิบายว่าสมองไม่ได้มองโลกตามความเป็นจริงเป๊ะๆเหมือนกล้องถ่ายรูป แต่มันสร้างโมเดลการคาดการณ์อนาคตจากประสบการณ์เดิม หรือตัวตั้งต้นครับ แปลว่าถ้าเราเสพแต่เรื่องแย่ๆตัวตั้งต้นของเราก็จะแย่ไปด้วยเหรอคะ ใช่ครับ ถ้าเราปล่อยให้วัวไปกินหญ้าอาบยาผิดทุกวัน หรือเสพติดความคิดลบๆ สมองจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่า confirmation bias หรือความลำเอียงเพื่อยืนยันความเชื่อ
มันจะเริ่มตั้งค่าเริ่มต้นว่าโลกนี้มีแต่ความขัดแย้งและการแข่งขันและจะกรองรับเฉพาะข้อมูลที่ตรงกับความเชื่อเดิมที่บิดเบี้ยวนี้เท่านั้นครับเหมือนเราใส่แว่นสีดำโลกทั้งใบก็เลยดูมืดไปหมดแล้วยิ่งเราคิดลบซ้ำๆมันจะเกิดอะไรขึ้นกับสมองในระยะยาวคะตรงนี้แหละครับที่ทฤษฎี Hebbian Theory เข้ามาอธิบายอ๋อที่บอกว่า neurons that fire together wire together เซลล์ประสาทที่ส่งสัญญาณพร้อมกันบ่อยๆมันจะสร้างจุดเชื่อมต่อกันใช่ไหมคะถูกต้องเลยครับยิ่งเราปล่อยจิตไปหากินในทุ่งหญ้าแห่งการเปรียบเทียบหรือความอิจฉาบ่อยแค่ไหนเส้นทางประสาทสายนั้นจะยิ่งแข็งแรงขึ้นเหมือนถนนลูกรังที่ถูกรถบรรทุกวิ่งทับซ้ำๆจนกลายเป็นทางด่วนสายหลักที่สมองเลือกใช้โดยอัตโนมัติทำให้เราทุกขังอยู่ในมายาคติได้อย่างถาวรเลยครับน่ากลัวมากค่ะแล้วเวลาที่เราอยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไรเลยล่ะคะสมองมันหยุดทำงานหรือเปล่าทำไมบางทีเรานั่งอยู่เงียบๆแต่กลับรู้สึกกังวลหรือฟุ้งซ่านหนักกว่าเดิมเป็นคำถามที่ดีมากครับนั่นเพราะสมองมีระบบที่เรียกว่า Default Mode Network หรือ DMN ทำหน้าที่คล้ายๆกับภาพพักหน้าจอหรือ Screen Saver ของสมองครับเวลาที่เราว่างไม่ได้จดจ่อกับงานอะไรสมองจะเข้าสู่โหมดนี้โดยอัตโนมัติครับแล้วโหมดนี้มันมีปัญหาอะไรคะปัญหาคือ DMN มักจะทำงานโดยการผลิตความคิดฟุ้งซ่านยึดติดในตัวตนหมกมุ่นเรื่องอดีตหรือกังวลเรื่องอนาคตซึ่งนี่แหละครับคือรูปแบบทางสรีรวิทยาของมิจฉาสังกัปปะที่ชัดเจนที่สุดมันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลาทำให้เรากังวลกับเปลือกนอกจนมองไม่เห็นสาระที่แท้จริงครับฟังแล้วเห็นภาพรวมที่น่ากลัวเลยนะคะเพราะถ้าเราดึงเรื่องทั้งหมดนี้กลับมาสู่ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่เราเรียกว่ายุคเศรษฐกิจความใส่ใจหรือ attention economy บริษัทยักษ์ใหญ่และโซเชียลมีเดียถูกออกแบบมาเพื่อแฮกจุดอ่อนเหล่านี้ของสมองเราโดยตรงเลยทั้งโดพามีนทั้งระบบรางวัลทั้ง Salience Network ใช่ครับยอดกดไลค์การแจ้งเตือนต่างๆมันคืออสาระที่ถูกบรรจุหีบห่ออย่างดี เพื่อหลอกให้สมองเราคิดว่ามันคือสาระสำคัญของชีวิตครับวิกฤตการเสพติดหน้าจอในทุกวันนี้จึงไม่ใช่แค่ปัญหาพฤติกรรมแต่เป็นการหลงผิดเห็นกระพี้เป็นแก่นในระดับสเกลโลกเลยเราตกเป็นเหยื่อของการเลี้ยงวัวในทุ่งหญ้าอาบยาพิษกันทั่วหน้าแล้วอย่างนี้เราจะทวงคืนสาระในยุคดิจิตอลนี้ได้อย่างไรบ้างคะมีวิธีปฏิบัติที่จับต้องได้ไหมเราสามารถนำธรรมะบทนี้มาประยุกต์ใช้ในยุคสมัยใหม่ได้ผ่านหลักการปฏิบัติ 3 ขั้นตอนครับขั้นตอนแรกคือสิ่งที่เราอาจจะเรียกว่า the SARA audit หรือการตรวจสอบแก่นและกระพี้ประจำวันครับเป็นเหมือนการทำบัญชีรายรับรายจ่ายแต่เปลี่ยนเป็นบัญชีชีวิตแทนใช่ไหมคะถูกต้องในเชิงแนวคิดครับลองสำรวจดูว่าวันหนึ่งเราทุ่มเทเวลาและพลังงานไปกับอะไรบ้างขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนว่าอะไรคือแก่นเช่นสุขภาพกายสุขภาพจิตการพัฒนาตัวเองหรือความสัมพันธ์ลึกซึ้งในโลกความจริงและอะไรคือกระพี้เช่นยอดวิวจำนวนผู้ติดตามหรือการวิ่งตามเทรนด์แฟชั่นเมื่อเราเห็นภาพชัดเจนเราจะค่อยๆลดเวลาที่ให้ความสำคัญกับกระพี้ลงได้ครับแล้วขั้นตอนที่2ล่ะคะเราจะจัดการกับเจ้าวัวในหัวเรายังไงดีขั้นตอนที่2คือ curate your kogara หรือการเลือกทุ่งหญ้าให้จิตครับอย่างที่บอกว่าสมองเราถูกสร้างจากสิ่งที่เราเสพดังนั้นเราต้องควบคุม information diet หรือข้อมูลที่เราบริโภคเข้าไปหยุดนำข้อมูลขยะที่เป็นพิษเข้าสู่สมองเลิกไถฟีดที่เต็มไปด้วยการด่าทอหรือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นครับคือการตัดวงจรทุ่งหญ้าอาบยาพิษทิ้งไปเลยใช่ครับแล้วลงมือเปลี่ยนทุ่งหญ้าใหม่ให้จิตไปเดินเล่นในที่ที่ดีกว่าโดยการอ่านหนังสือที่มีคุณค่าฟังการบรรยายที่ให้ความรู้หรือการฝึกทำสมาธิครับขั้นตอนนี้คือการสร้างถนนเส้นใหม่ในสมองให้เส้นทางบวกมันแข็งแรงขึ้นนั่นเองแล้วขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรคะขั้นตอนที่3คือ ego separation หรือการแยกอัตตาออกจากการเรียนรู้ครับเราต้องเรียนรู้จากบทเรียนของอาจารย์สนชัยเมื่อเราเจอความรู้ที่แท้จริงหรือเมื่อรู้ตัวว่ากำลังเดินผิดทางเราต้องกล้าที่จะลดอีโก้ยอมรับความจริงกล้าที่จะเป็นจอกแหนหยดเล็กๆที่พร้อมจะซึมซับน้ำแห่งปัญญาเพื่อเข้าถึงสัจธรรมครับในวงการจิตวิทยาสมัยใหม่มีกระบวนการบำบัดที่สอดคล้องกับหลักการเหล่านี้บ้างไหมคะเผื่อใครที่รู้สึกว่าทำด้วยตัวเองแล้วมันยากมีการนำไปใช้อย่างแพร่หลายเลยครับที่ชัดเจนที่สุดคือ CBT หรือ Cognitive Behavioral Therapy เป็นการบำบัดทางความคิดและพฤติกรรม
นักจิตบำบัดจะชวนเราตั้งคำถามเพื่อท้าทายความคิดที่ผิดเพี้ยนหรือที่พุทธศาสนาเรียกว่ามิจฉาสังกัปปะนั่นเองครับ ยกตัวอย่างคำถามให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เช่น การถามตัวเองว่า การที่ไม่มีใครมากดไลค์รูปเรา มันแปลว่าเราไม่มีคุณค่าจริง ๆ หรือเปล่า เป็นการรื้อโครงสร้างตรรกะวิบัติในหัวเราทิ้งไปเลยครับ แล้วนอกจากการตั้งคำถามเพื่อปรับโครงสร้างความคิด มีวิธีที่จัดการกับระบบอัตโนมัติของสมองเวลาเจอสิ่งเร้าไหมคะ มีวิธีที่เรียกว่า MBCT หรือ Mindfulness Based Cognitive Therapy ครับ ซึ่งก็ดัดแปลงรากฐานมาจากสติปัฏฐานสูตรโดยตรงเลย เป็นการบำบัดด้วยการใช้สติเฝ้าดูการเกิดดับของอารมณ์ โดยไม่เข้าไปตัดสินหรือผสมโรงครับ การฝึกสติแบบนี้มันไปส่งผลกับสมองส่วนไหนโดยตรงคะ มันจะช่วยตัดวงจรปฏิกิริยาอัตโนมัติของเอมิกดาลาที่กระตุ้นความกลัว และลดการทำงานของเครือข่าย DMN ที่ทำให้เราฟุ้งซ่านครับ เมื่อเรามีสติ เราจะเห็นว่าความเศร้า ความโกรธ หรือความอยากได้อยากมี มันเป็นแค่ปรากฏการณ์ชั่วคราว ไม่มีแกนสารอะไรให้ต้องยื้อแย่งยึดถือ เป็นการก้าวพ้นภาพลวงตาได้อย่างแท้จริงครับ สิ่งที่เราถอดรหัสกันในวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากเลยนะคะว่า จิตที่ถูกฝึกฝนให้มองเห็นความจริงอย่างเป็นกลาง จะไม่ตกเป็นทาสของสัญชาตญาณดิบ และไม่หลงไปกับภาพลวงตาที่ระบบสังคมและเทคโนโลยีสร้างขึ้น ตราบใดที่เรายังเห็นกระพี้เป็นแก่น เราก็เหมือนคนสร้างบ้านด้วยเศษกิ่งไม้ผุที่พร้อมจะถล่มลงมาทับตัวเองเมื่อเจอลมพายุ ชีวิตจะมั่นคงและมีความหมายได้ ต้องเริ่มจากการตั้งระบบประเมินมูลค่าในใจหรือ value processing ให้ถูกต้องเสียก่อนค่ะ และถ้าจะมองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เพื่อเชื่อมโยงกับโลกทุกวันนี้ ถ้าสมองของเราถูกโปรแกรมมาให้วิ่งตามมาสาระที่เด่นชัดและเร้าอารมณ์อยู่ตลอดเวลา บางทีการกระทำที่กบฏที่สุดทรงพลังที่สุด และเป็นการปฏิวัติที่แท้จริงในยุคดิจิทัลนี้ อาจไม่ใช่การส่งเสียงตะโกนเรียกร้องอะไรเลย แต่คือการหยุดนิ่ง การนั่งอยู่เฉยๆ โดยไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้าใดๆ เพื่อปล่อยให้ระบบเศรษฐกิจที่สูบกินความใส่ใจของเราต้องอดตายไปเองครับ เป็นข้อคิดทิ้งท้ายที่ทรงพลังและท้าทายกรอบความคิดเดิมๆของเรามากค่ะ ถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆนี้ให้เข้าถึงผู้อื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ